สวัสดีครับพี่ชาแนลครับวันนี้อยู่กับแบรนด์คนขยันสาขาเกาหลีครับคือ Pulsa ครับกับเมาส์ตัวนี้ครับ Pulsa Stack นะครับซึ่งเขาก็จะนำโปรเพลเยอร์ของทีม T1 นะครับมาดีไซน์ตัวเมาส์นะครับโดยนำเรื่องของรูปทรงนำเรื่องของความชอบของโปรเพลเยอร์แต่ละคนนะครับมาดีไซน์เป็นตัวเมาส์ทั้ง3แบบนี้นะครับซึ่งแต่ละแบบก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันตัว Stack นี้เหมือนกันครับก็มีจุดเด่นที่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมอยากจะหามาครอบครองนะครับก็คิดว่าผมเคยบอกเพื่อนๆไปแล้วนะครับซึ่งด้านหน้าของตัวเมาส์มันจะเป็นฟันๆหน่อยซึ่งคิดว่าเมาส์ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดียวในโลกที่มีอะไรแบบนี้นะครับทำให้ผมรู้สึกชอบมากแต่มันก็จะมีความสามารถนะครับที่ Pulsa เขาค่อนข้างขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องของความสามารถเรื่องของวัสดุเรื่องของสเปคต่างๆแล้วก็เรื่องของรูปทรงครับที่สำคัญเพราะว่าโปรเพลเยอร์แต่ละคนเขาก็จะเลือกรูปทรงที่เขาชอบเองใช่ไหมครับผมจะมาอธิบายครับว่ารูปทรงตัวนี้มันดียังไงครับอย่างแรกเลยอยากให้ดูตัวกล่องก่อนนะครับแล้วก็นี่เป็นหน้าตาของ Stack นะครับแล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นพวกข้อมูลตัวเมาส์นะครับรวมถึงขนาดมือที่แนะนำเช่นกันนะครับรวมถึงท่าทางการจับที่ Stack แนะนำนะครับก็คือ Palm Grip กับ Relax Claw นะครับแล้วก็นี่คือหน้าตาตัวเมาส์ครับคือดูเหมือนจะเป็นเมาส์เล็กไหมเพื่อนๆคิดว่ามันดูเป็นเมาส์เล็กไหมคือมันแคบเว้ยมันเป็นเมาส์แคบแต่ความยาวเนี่ยถือว่าเป็นเมาส์ที่ยาวตัวหนึ่งนะครับยาวพอๆกับพวก G-Pro เลยนะครับเดี๋ยวพูดเรื่องรูปทรงทีหลังแล้วกันนะครับแล้วก็นี่คือสิ่งที่ทำให้ผมซื้อครับด้านหน้าตรงนี้นะครับมันจะเหมือนเป็นฟันๆหน่อยนะครับตัวรับเวอร์ชันใหม่ของ Pulsa แล้วนะครับแล้วก็จะมีลายเซ็น Stack ขวาบนนอกนั้นก็ไม่มีอะไรมากนะครับสายเคเบิลสติ๊กเกอร์การ์ดสะสมนะครับซึ่งเป็นของ Stackน้ำหนักช่างจริงตอนนี้ครับ60 กรัมเป๊ะๆเลยนะครับซึ่งก็ตรงกับที่เขาเคลมไว้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่าหลายๆแบรนด์ชอบบอกน้ำหนักอีกอย่างหนึ่งพอเวลาช่างจริงมันหนักอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็ชื่นชม Pulsa 60 กรัมเพื่อนๆคิดว่าไงแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าหนักในปี 2026เราสามารถรีดน้ำหนักได้เบากว่านี้แต่นะครับแต่ก็อาจจะคิดว่าสแต็กอาจจะชอบน้ำหนักประมาณนี้ก็ได้นะอันนี้มันก็แล้วแต่คนที่เขาออกแบบเมาส์เนอะแต่ส่วนตัวคนรีวิวรู้สึกว่ามันหนักมาดูดีเทลด้านล่างกันนะครับฟีดค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นทั้งสวิตช์เปิดปิดแล้วก็ปุ่มปรับเปลี่ยน DPI ครับแล้วก็จะมีดีเทลเรื่องของซี่ฟันแหลมๆตรงนี้นะครับด้านข้างแล้วก็นี่คือด้านหน้าครับเวลากดตัวเมาส์ซี่ตรงนี้มันก็ไม่ได้กดหรือว่าไม่ได้สัมผัสกับตัวเมาส์อะไรมากมายนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นลายเซ็นของ Stack นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็นชื่อตัวเมาส์ที่ผมเคยบอกไปแล้วว่ามันฟอนต์มันดูกระจอกมากฟอนต์มันเหมือนเป็นฟอนต์ฟรีมันน่าจะมีการดีไซน์อะไรตรงนี้หน่อยเนอะอันนี้มันคือมันดูธรรมดามากเป็นข้อติข้อเดียวที่ผมรู้สึกว่าขัดหูขัดตามากเรื่องของขนาดครับจาก Aeroshave นะครับยาวประมาณ125มิลนะครับแล้วก็ส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ40มิลเขาจะเป็นทรงสมมาตรจ๋าเลยแล้วก็จุดเด่นคือความแคบของเขาจะเป็นเมาส์ที่ค่อนข้างแคบนะครับแล้วก็ด้านข้างมันจะมีความเว้าไม่รู้เพื่อนๆเห็นชัดไหมเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีความเว้าเข้าไปนะครับเวลาเราทาบนิ้วลงไปนิ้วของเรามันจะค่อนข้างเข้าไปในรูที่มันเว้าตรงนี้แหละนะครับก็รู้สึกว่าเป็นเมาส์ตัวหนึ่งที่คีบได้ง่ายยกได้ง่ายนะครับแล้วก็มีความแคบพอสมควรนะครับเรื่องรูปทรงอันนี้ภาพจาก Aeroshave ครับผมรู้สึกว่ามันมีความคล้ายๆกับพวก G-Pro คล้ายๆกับพวก A9 นะครับซึ่งเป็นเมาส์ทรงใหญ่ๆนะครับถ้าเราดูเรื่องตัวเลขนะครับยาวเท่ากันคือ125มิลสูงเท่ากันคือ40มิลนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันคือความกว้างนะครับซึ่งเจ้า G-Pro หรือเจ้า A9 เนี่ยตรงกลางจะมีความกว้างมากนะครับมันก็จะมีความมั่นคงหน่อยนะครับตัวนี้มีความแคบพอสมควรเลยแคบแบบเห็นได้ชัดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตัวไหนที่จับแบบคอกริปได้ดีกว่ากันผมขอตอบตัวนี้จับคอกริปได้ดีกว่านะครับแล้วก็ตัวเนี้ยเอาจริงมันจับแบบปาล์มกริปได้ด้วยเพราะว่าตัวเมาส์มันใหญ่นี่แหละตัวเมาส์มันยาวนะครับตัวเมาส์มันสูง40มิลสูงเท่า G-Pro เพราะฉะนั้นจับแบบปาล์มกริปได้แน่นอนแล้วก็ Relax Claw นะครับอย่างที่เขาบอกไป Relax Claw ก็สามารถจับได้เพราะว่าส่วนบริเวณตรงนี้มันนูนก็จริงแต่มันไม่ได้โด่งมากนะครับสามารถจับ Relax Claw ได้นะครับก็เจ้าสแต็กตัวนี้อาจจะพูดได้ว่ามันเป็น G-Pro เวอร์ชันผอมเป็น G-Pro เวอร์ชันมีความพริ้วมีความคล่องแคล่วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่า2ตัวนี้ตัวไหนพริ้วกว่ากันขอตอบตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้อาจจะได้เรื่องของความมั่นคงได้เรื่องของความนิ่งจากฐานที่เขากว้างนี่แหละผิวโคตติ้งต่างๆก็ตามมาตรฐาน Pulsa นะครับซึ่งผมคิดว่าเมาส์ใน Pro Series เขาก็ทุกอย่างมันเหมือนกันหมดเลยเซนเซอร์เหมือนกันสวิตช์เหมือนกันแตกต่างกันแค่รูปทรงอย่างเดียวเลยนอกนั้นทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยเพราะฉะนั้นเซนเซอร์ก็เป็น XS1 นะครับก็คือ3950นั่นแหละ
สวิตช์คลิกตัวนี้ก็เหมือนกับโปรซีรีส์ตัวอื่นนะครับก็คือ Pulsar Optical นะครับแต่ถ้าเราแกะเราก็จะเจอว่ามันคือ FE Switch นั่นแหละแต่ตัวนี้ผมรู้สึกว่ามันจะเป็น FE Switch ที่แอบมีความนุ่มๆกว่าของ ADK ที่เราเคยเจอนะครับเสียงคลิกประมาณนี้ก็คือดิดเด้งดีแหละแล้วก็ตัวสวิตช์มีความนิ่งนะครับเพราะว่างานประกอบค่อนข้างดีระยะหลังๆนะครับผมบอกเลย Pulsar เป็นแบรนด์ที่มีงานประกอบดีขึ้นกว่าแต่ก่อนมากแบบก้าวกระโดดเลยตัวสวิตช์มีความนิ่งดีนะครับแล้วก็ดิดเด้งดีแล้วก็แอบนุ่มนิดๆผมคิดว่าเพื่อนๆฟังจากเสียงน่าจะรู้คือมันจะไม่ลั่นอ่ะมันจะไม่แหลมไม่ลั่นมันจะมีความซอฟต์นิดๆรู้สึกชอบผมรู้สึกชอบการกดมากแล้วก็สคอร์วิวผมรู้สึกว่าไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่เป็นสคอร์วิวที่แอบมีความยึกนิดนึงแต่ผมชอบผิวสคอร์วิวอ่ะมันเหมือนยางรถเลยเห็นปะแล้วแบบมันจะเป็นซี่ด้วยก็จะเป็นดีเทลที่เล่นกับตัวสวิตช์นะอันนี้เท่ดีแบ็คเวิร์ดฟอร์เวิร์ดเป็นเส้นเล็กๆครับไม่รบกวนนิ้วของเราอันนี้โอเคมากซอฟต์แวร์เชื่อมต่อผ่าน Bibimbap นะครับขอข้ามไปไวๆแล้วกันเพราะว่ามันเหมือนกับตัวอื่นเลยนะครับคัสตอมไมซ์ครับการรีแมปปุ่ม performance ครับ DPI นะครับแล้วก็พื้นที่สูงสุดที่ 8,000 ปรับ mouse rotation ได้ motion sync ripple angle ปรับได้ turbo mode คือ fps 20,000นะครับแล้วก็ ripple detent ปรับได้3ค่าเพราะว่าใช้3950นะครับมาโคเซตได้นะครับแล้วก็ power and dongle อันนี้คือไฮไลท์เลยนะครับปุ่มขวานะครับมันจะเป็นปุ่มปรับเปลี่ยน DPI อย่างเดียวนะครับส่วนปุ่มซ้ายเราสามารถคัสตอมได้ซึ่งอันนี้เป็นค่าต่างๆที่สามารถคัสตอมได้นะครับส่วนมากเราก็น่าจะคัสตอมเป็น turbo mode เลยแหละเพราะว่า turbo mode มันจะทำให้ตัวเมาส์รีดประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับ fps 20,000แต่มันจะกินแบตนะครับแนะนำให้เปิดตอนเข้าเกมนะครับถ้าเกิดเราออกจากเกมแล้วก็แนะนำให้กดปิดนะครับเพราะว่ามันจะได้ประหยัดแบตแล้วก็ตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามาครับ long distance mode นะครับก็คือจะทำให้ตัวสัญญาณเนี่ยมีสัญญาณที่มีคุณภาพมากขึ้นแรงมากขึ้นแล้วก็สามารถส่งได้ไกลมากขึ้นนะครับให้มาติ๊กตรงนี้แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีข้อเสียอะไรนะครับซึ่งสิ่งนี้ส่วนมากนะมันมีข้อดีอย่างเดียวไม่ได้มันจะต้องมีข้อเสียด้วยข้อเสียก็อาจจะเป็นเรื่องของการกินแบตมั้งถ้าเกิดมากดเปิดก็อาจจะกินแบตมากขึ้นและแน่นอนพื้นเรท 8,000 ครับเหมือนเดิมครับไม่ได้แนะนำให้ใช้นะแค่เทสว่ามันใช้ 8,000 ได้เมาส์ตัวนี้เอาไปเล่นมานะครับก็ทำได้ตามมาตรฐานเมาส์ของ Pulsar คือเป็นเมาส์ที่มีมาตรฐานดีอยู่แล้วงานประกอบดีอยู่แล้วนะครับวัสดุทุกอย่างดีอยู่แล้วสเปคดีอยู่แล้วสวิตช์คลิกสนุกอยู่แล้วนะครับเรื่องของรูปทรงถ้าเกิดเปรียบเทียบกับทรง G-Pro ผมส่วนตัวนะอันนี้คนอื่นไม่รู้นะแต่ส่วนตัวผมรู้สึกชอบกว่าเพราะว่าส่วนตัวผมจะเป็นคนที่ชอบเมาส์แบบแคบๆหน่อยนะครับเมาส์หลายๆตัวที่ผมใช้พวกเมาส์ที่ตรงกลางแคบแบบผมจะค่อนข้างชอบพวกหน้าต่ำท้ายโด่งตรงกลางแคบๆพวกไซร็อกพวกโซราอะไรประมาณเนี้ยผมจะชอบแล้วก็พวกไวเปอร์ที่ตรงกลางจะมีความแคบๆหน่อยผมจะชอบพวกนั้นมากตัวนี้มันดีก็จริงแต่ตรงกลางมันกว้างแค่นั้นแหละผมส่วนตัวนะอันนี้ส่วนตัวผมจะชอบอะไรแบบนี้มากกว่านะคือถ้าเกิดเพื่อนๆเคยจับพวก G-Pro มาก่อนแล้วรู้สึกว่าอยากจะได้เมาส์ที่มันทรงแบบ G-Pro เลยยาวแบบ G-Pro สูงแบบ G-Pro แต่ตรงกลางแคบอยากจะจิกได้ดีอยากจะต้องการความพิ้วที่เพิ่มมากขึ้นผมคิดว่าสแต็กน่าจะเป็นคำตอบข้อสังเกตจะเรียกว่าข้อเสียก็ได้คือรู้สึกว่าน้ำหนัก60 กรัมสำหรับผมในปี 2026 ถือว่าค่อนข้างหนักนะครับอยากจะให้เขารีดเบากว่านี้แต่อาจจะเป็นน้ำหนักที่สแต็กชอบก็ได้อีกเรื่องหนึ่งก็น่าจะเป็นเรื่องของราคามั้งเพราะว่าราคาแรงมาสมควรนะครับอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่านะครับก็ผมทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้แล้วนะครับก็หาโค้ดลดดูแล้วกันนะจริงๆเมาส์ตัวเนี้ยผมไม่ได้ซื้อมารีวิวอะไรหรอกผมอยากซื้อมาเก็บเฉยๆเพราะว่าส่วนตัวแล้วในฐานะคนที่ชื่นชอบเมาส์คนที่สะสมเมาส์อ่ะผมต้องการอะไรที่มันแบบมีตัวเดียวในตลาดอ่ะการที่มีดีไซน์แปลกๆแบบนี้ก็คือตัวเดียวในตลาดนะครับเดี๋ยวนี้เราก็จะเจอพวกเมาส์โครนใช่ปะมันก็อาจจะขาดจุดเด่นขาดเอกลักษณ์ขาดความน่าสะสมแต่ตัวเนี้ยรู้สึกว่าอยากจะมีเก็บสะสมไว้มันอาจจะไม่ได้เป็นทรงที่ดีที่สุดความสามารถอาจจะไม่ได้ล้ำเท่าพวก Next One ไม่ได้ล้ำเท่า M Ninja 2แต่มันเป็นเมาส์ที่เท่ที่สุดในความคิดของผมนะครับแล้วก็ Pro Series มีอีกหลายตัวเลยอย่างตัวคาเป้เนี่ยผมก็เล็งๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าชอบสีของเขาชอบทรงที่มันจะออกแนวแบนๆหน่อยค่อนข้างมีความแปลกดีนะครับแล้วก็
แบรนด์คนขยันของเรานะครับแบรนด์คนขยันสาขาเกาหลีจะมีอีกหลายตัวเลยอย่างที่เราเห็นที่ Mouse Innovation แชร์ก็จะมีคีย์บอร์ดของ Something ใช่ไหมแล้วก็จะมีแผ่นรองเมาส์ของ Dawei จากทีม Paperrex นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะมีอีกหลายๆตัวตามมานะครับก็นั่นแหละแบรนด์คนขยันของเรายังมีอะไรให้เราเสียตังค์อีกเยอะนะครับหน้าที่ของเราก็คือขยันทำงานหาตังค์มาซื้อของเขานะครับเพื่อนๆคิดไงกับเมาส์ตัวนี้หรือว่าอยากดูคลิปอะไรนะครับพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับเจอกันกับคลิปหน้าครับ